สวัสดีค่ะพี่หน่งโค้ชสร้างแบรนด์นะคะสำหรับคลิปนี้พี่หน่งจะพาน้องๆมารู้จักกับเจ้า Line Melody ค่ะน้องๆที่ใช้แอป Line Call ในการโทรคุยกับเพื่อนๆอยู่ประจำก็จะต้องคุ้นเคยกันดีมากๆเลยกับเสียงโทรเข้ามาหรือเสียงรอสายซึ่งมันมีออปชันจำกัดมากๆเลยจริงไหมคะแต่ตอนนี้เนี่ยน้องมีออปชันเพิ่มเติมแล้วล่ะค่ะน้องสามารถที่จะเปลี่ยนเสียงโทรเข้าเสียงรอสายเป็นเพลงที่น้องชื่นชอบคลิปนี้เราไปดูกันนะคะว่าวิธีการที่จะเลือกเพลงจากเจ้า Line Melody เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างจะจ่ายเงินมันยังไงจะส่งเป็นของขวัญให้เพื่อนได้ไหมแล้วจะต้องติดตั้งยังไงไปเช็คนะคะดูเลยค่ะพี่หนุ่มมีคลิปสาธิตแบบละเอียดยิบเลยค่ะเริ่มต้นนะคะน้องเข้ามาที่ Line ส่วนตัวของตัวเองนะคะแล้วก็คลิกปุ่มตั้งค่าที่อยู่มุมขวาบนค่ะก็จะพาน้องเข้ามาสู่ที่หน้าจอนี้นะคะเลื่อนลงมาก็จะเห็นคำว่า Melody นะคะก็คลิกตามเลยค่ะจากนั้นก็ไปที่ร้าน Line Melody เลยค่ะก็เป็นร้านสมชื่อ Line Melody จริงๆเลยค่ะเพราะว่าน้องก็จะเจอเพลงมากมายนะคะซึ่งเขาได้จัดแบ่งออกมาเป็นหลากหลายประเภทนะคะหลากหลายศิลปินเท่าที่พี่โหน่งดูเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงไทยเลยค่ะอย่าเรียกว่าส่วนใหญ่เลยนะพี่ยังไม่เห็นเพลงฝรั่งเลยนะคะก็ณตอนนี้เนี่ยน้องสามารถที่จะกดคลิกฟังแต่ละเพลงก็ได้ค่ะว่าโอเคถ้าสมมติว่าเราเลือกไปแล้วเนี่ยจะเพลงเนี่ยจะประมาณไหนนะคะแล้วก็แต่ละเพลงก็จะมีราคากำกับอยู่เห็นไหมคะถ้าน้องลองไล่ดูเนี่ยก็จะเจอเลยว่าเพลงเนี่ยเยอะมากบางทีเนี่ยรักพี่เสียดายน้องเลยค่ะเลือกไม่ถูกเรามาสู่ขั้นตอนของการลองซื้อนะคะคราวนี้เนี่ยพี่หน่งเลือกเพลงแฟนจ๋าค่ะสมมติว่าเรากดสั่งซื้อปุ๊บมันก็จะเข้ามาสู่หน้าจอนี้ก่อนเลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเรียกว่าเงื่อนไขที่เขาจะให้เรากดยินยอมเป็นครั้งแรกที่เรามีการที่ซื้อนะคะถ้าหลังจากนั้นแล้วก็จะไม่มีหน้าจอนี้ขึ้นมาพี่หน่งคิดว่านะคะน้องจำเป็นที่จะต้องติ๊กถูกนะคะในทุกปุ่มเลยนะคะจากนั้นก็กดยินยอมค่ะหลังจากที่พาน้องกลับมาสู่หน้าจอนี้สมมติว่าพี่โหน่งเลือกจะส่งให้เพื่อนนะคะก็พาเข้ามาสู่หน้าต่างนี้ก็เลือกว่าจะส่งให้เพื่อนคนไหนนะคะวันนี้ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าตัวน้องผูกกับ Line Pay ไว้ยังไงนะคะพี่โหน่งเป็นครั้งแรกก็ลองดูโอเคอาจจะตัดกับทางมือถือนะคะก็ลองคลิกดูปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่สามารถใช้ Line Point กับ AIS ได้พี่โหน่งก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลือกออปชันที่2นะคะก็คือจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนั่นเองนะคะซึ่งได้มีการผูกไว้กับทาง Line Payเรียบร้อยแล้วก็จะพาเข้ามาสู่หน้าจอที่จะสั่งซื้อนะคะก็จะมีการแจ้งรายละเอียดของสินค้าที่เราเลือกซื้อวิธีการชำระเงินอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราผูกบัตรไว้กี่ใบพี่หน่งก็ติ๊กเลือกบัตรที่ต้องการหลังจากนั้นก็กดชำระเงินเลยค่ะบังคับให้ใส่รหัสอีกครั้งหนึ่งนะคะใส่ไปโอเคมาเจอหน้าจอสุดท้ายแล้วค่ะนะคะถ้ากดปุ่มชำระเงินก็จะมีการตัดเงินไปที่บัตรเดบิตที่ผูกไว้ทันทีถ้าไม่ได้กดชำระเงินก็การสั่งซื้อจะไม่สมบูรณ์นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะคราวนี้มาดูวิธีการนะคะว่าเราจะติดตั้งเจ้าเสียงเพลงยังไงพี่โหน่งส่งไปให้เพื่อนก็คลิกเข้ามาดูเขาได้รับข้อความจะเป็นลักษณะนี้กดตั้งเสียงเรียกเข้าเลยค่ะเจอหน้าต่างนี้นะคะติ๊กในปุ่มสีเทาด้านบนกดตกลงนะคะคราวนี้เสียงเรียกเข้าก็เปลี่ยนแล้วตั้งเสียงรอสายกดเลยนะคะแล้วก็เลือกกดตกลงไม่ยากเลยนะคะสำหรับวิธีการใช้งานเพราะฉะนั้นถ้าน้องคนไหนอยากจะเรียกว่าเปลี่ยนเสียงโทรเข้าเปลี่ยนเสียงรอสายก็มีออปชันนี้แล้วนะคะแต่พี่หนุ่มก็อยากจะแนะนำว่าเลือกให้ชัวร์ก่อนที่จะกดชำระเงินนะคะเพราะไม่อย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจ่ายไปแล้วเราไปเจอเพลงใหม่ที่ถูกจ่ายก็ทำให้เราต้องเสียตังค์เพิ่มนั่นเองค่ะก็ใครมีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้เกี่ยวกับในเรื่องของฟีเจอร์ Line Melody ก็ทิ้งมาใต้โพสต์นะคะแล้วเดี๋ยวพี่หนุ่มจะรีบมาตอบกลับค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับฟังกันจนจบแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ